วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โรงแรมเพิร์ลอำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต นายดนัย สุนันทารอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาเรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพ.ศ. 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยมีนายเฉลิมพงษ์บุญรอดรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนายชัยชนะเดชแพรผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 21 ภูเก็ตแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมนายชัยชนะกล่าวว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพ.ศ. 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการมีส่วนในการพัฒนาความรู้ความสามารถทักษะฝีมือของลูกจ้างให้มีศักยภาพสูงขึ้นเพื่อให้กำลังแรงงานไทยมีศักยภาพที่ได้มาตรฐานสากลสามารถแข่งขันทางการค้ากับประเทศอื่นๆได้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 21 ภูเก็ตจึงได้จัดโครงการสัมมนาเรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพ.ศ. 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมขึ้นในวันนี้เพื่อชี้แจงให้ผู้ประกอบกิจการที่อยู่ในข่ายบังคับของกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานและประชาสัมพันธ์ให้กับสถานประกอบกิจการที่ยังไม่อยู่ในข่ายบังคับได้ทราบถึงสาระสำคัญขั้นตอนวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องการสัมมนาโครงการนี้เป็นการสนับสนุนให้ภาคเอกชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาฝีมือแรงงานโดยมีพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพ.ศ. 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2557 กำหนดให้เรื่องการฝึกอบรมฝีมือแรงงานการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานการรับรองความรู้ความสามารถนอกจากนี้ยังมีการพิจารณาในสิทธิประโยชน์ของผู้ประกอบกิจการกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การปฏิบัติงานมีความชัดเจนอีกทั้งยังกำหนดสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพื่อจูงใจให้สถานประกอบกิจการเข้าร่วมเป็นเครือข่ายภาคีในการยกระดับกำลังแรงงานของประเทศอีกด้วยด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความเปลี่ยนแปลงที่เป็นตัวแปรในการขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจทรัพยากรมนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนทิศทางของโลกในทุกๆด้านกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงเป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนากำลังแรงงานของประเทศรวมถึงผู้ประกอบกิจการให้มีความก้าวหน้ามั่นคงทางอาชีพและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC โดยมีบทบาทหน้าที่และภารกิจที่สำคัญดังนี้ 1. การพัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติและการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ 2. การฝึกอบรมฝีมือแรงงาน 3. การดำเนินงานภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านการพัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติและการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติมาตรฐานฝีมือแรงงานเป็นข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระดับความรู้ความสามารถและทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆซึ่งผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจะได้รับหนังสือรับรองซึ่งสามารถนำไปใช้ประกอบในการหางานทำสร้างโอกาสความก้าวหน้าทางอาชีพและได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมตามฝีมือรวมถึงสถานประกอบกิจการสามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาอัตราค่าจ้างหรือการเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งสร้างความเป็นธรรมให้กับพนักงานลดข้อขัดแย้งในการบริหารบุคลากรได้และกรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังส่งเสริมให้มีการจัดทำมาตรฐานฝีมือของผู้ประกอบอาชีพภายในองค์กรเพื่อใช้วัดระดับทักษะฝีมือเฉพาะตำแหน่งงานในสถานประกอบกิจการของตนซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานและการบริหารงานได้อย่างมีคุณภาพอีกทั้งยังส่งเสริมให้ภาครัฐและเอกชนเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเพื่อรองรับการทดสอบมาตรฐานฝีมือได้อย่างทั่วถึงอีกด้วยและเพื่อเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมให้แรงงานไทยไม่หยุดที่จะพัฒนาศักยภาพกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงเป็นหน่วยงานหลักในการจัดแข่งขันฝีมือแรงงานในแต่ละสาขาอาชีพทั้งในระดับภาคระดับชาติและระดับอาเซียนเพื่อเฟ้นหาสุดยอดแรงงานก้าวสู่การแข่งขันในเวทีโลกต่อไปด้านการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน
คือภารกิจหลักของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานสู่การเป็นแรงงานคุณภาพผ่านทางการฝึกอบรมให้แก่แรงงานใหม่เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถและทัศนคติที่ดีถูกต้องตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานในฐานะแรงงานฝีมือพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงขึ้นสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีฝึกอาชีพให้แก่ผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเพื่อให้สามารถไปประกอบอาชีพอื่นหรืออาชีพเสริมควบคู่ไปกับการทำอาชีพเดิมการฝึกเพื่อประกอบอาชีพอิสระให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายทั้งประชาชนผู้สูงอายุผู้พิการทหารผู้ต้องขังเป็นต้นการดำเนินการต่างๆดังกล่าวมีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานให้บริการอยู่ในทุกจังหวัดทั่วประเทศและเพื่อพัฒนาแรงงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดให้มีหน่วยงานเชี่ยวชาญเฉพาะทางพัฒนาศักยภาพแรงงานสู่ความเป็นเลิศขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาทักษะแรงงานในหลากหลายมิติดังนี้สถาบันพัฒนาบุคลากรในอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์หรืออาดาจัดตั้งขึ้นเพื่อยกระดับฝีมือให้แก่กำลังแรงงานในภาคส่วนนี้ให้มีคุณภาพรองรับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีสถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์มาราจัดตั้งขึ้นเพื่อผลิตกำลังแรงงานรองรับเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมเป้าหมายแห่งอนาคตโดยเฉพาะในกลุ่ม New S-Curves ศูนย์ฝึกอบรมงานเชื่อมมาตรฐานสากลเป็นศูนย์ฝึกอบรมงานเชื่อมที่ได้รับการรับรองจากสถาบันการเชื่อมสากลสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติมีภารกิจในการพัฒนาขีดความสามารถในการทำงานของแรงงานในอนุภูมิภาคด้วยการแลกเปลี่ยนทักษะความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงการฝึกการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานการพัฒนาหลักสูตรสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพมีภารกิจในการพัฒนาทักษะฝีมือที่ถูกต้องและมีมาตรฐานการให้บริการสุขภาพครบวงจรเพื่อรองรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการเพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพุทธศักราช 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2557 อันมีเป้าหมายในการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดซึ่งกำหนดแนวทางพัฒนาแรงงานแบบบูรณาการไว้ในทุกด้านดังนี้ 1. ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์ให้สถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้าง100 คนขึ้นไปต้องส่งเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานโดยยกเว้นการส่งเงินสมทบกองทุนให้แก่สถานประกอบกิจการที่ดำเนินการพัฒนาลูกจ้างของตนเองจำนวน50%ขึ้นไปจากจำนวนลูกจ้างที่มีอยู่รวมถึงส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาเข้าฝึกงานโดยให้สิทธิประโยชน์ในการนำค่าใช้จ่ายการฝึกอบรมไปขอรับการยกเว้นภาษีเงินได้อีกจำนวน100% 2. ส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพพัฒนาความรู้ความสามารถและพัฒนาประสิทธิภาพของสถานประกอบกิจการรวมทั้งส่งเสริมความปลอดภัยแก่สาธารณะจากการทำงานจึงกำหนดให้ผู้ที่ทำงานในสาขาอาชีพตำแหน่งงานหรือลักษณะงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะตามที่กระทรวงแรงงานประกาศกำหนดต้องผ่านการประเมินและได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งกระทรวงแรงงานได้ประกาศให้สาขาอาชีพช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์เฉพาะสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารเป็นสาขาอาชีพแรกนอกจากนี้ยังมีกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานสนับสนุนให้เงินกู้ยืมและให้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนกิจการใดๆที่ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาฝีมือแรงงานทั้งด้านการฝึกอบรมการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานและการประเมินความรู้ความสามารถให้แก่พนักงานของตนเองอีกด้วย 3. กำหนดให้มีการจัดทำสมุดประจำตัวสำหรับใช้บันทึกประวัติของบุคคลในเรื่องต่างๆเช่นด้านการศึกษาการฝึกอบรมการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานการประกอบอาชีพและการทำงานที่ผ่านมาเพื่อประโยชน์ในการจ้างงานการสมัครงานการติดต่อราชการการประเมินรับรองความรู้ความสามารถซึ่งจะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อแรงงานในการประกอบอาชีพต่อไปค
รมพัฒนาฝีมือแรงงานยังคงไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาศักยภาพและมาตรฐานแรงงานไทยมุ่งสู่ไทยแลนด์ 4.0 และก้าวสู่การแข่งขันในเวทีโลกอย่างมั่นใจสร้างอาชีพให้กับประชาชนอย่างมีคุณภาพและส่งเสริมผู้ประกอบการให้สามารถพัฒนาองค์กรไปในระดับสากลนำพาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเพื่อบรรลุผลตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีต่อไป